สวัสดีครับพี่ๆนานักตกปลาทุกท่านวันนี้ผมมาที่ฝ่ายบ้านโพครับอำเภอเมืองศรีสะเกษพอดีผมลืมเอาขาตั้งกล้องมาครับมาเจอนาเขาตึกแหเดี๋ยวเรามาดูกันครับหมานไหมเอ้าไงต้องกราบขออภัยด้วยครับมาแบบด่วนๆไม่มีขาตั้งกล้องครับโอ้น้ำไหลเดี๋ยวมาลุ้นกันครับเจอตัวไหมเห็นมาแล้วครับตัวเล็กเห็นแล้วหนึ่งตัวนี่มาแล้วครับท่านผู้ชมมาแล้วครับนี่โอ้นี่ครับท่านผู้ชมต้องขออภัยด้วยครับขากล้องไม่ได้เอามาครับลุยขี้ตมนี่ครับโอ้ปลาขาวสร้อยครับปลาขาวสร้อยนี่ครับนี่ครับสภาพไม้เดี๋ยวไปดูนะแกลงเมื่อกี้ขออภัยท่านผู้ชมด้วยครับไม่มีขาตั้งกล้องโอ้ยสุดยอดมากเลยครับเพิ่งมาเหรอครับนะมากับพ่อครับโอ้มาสองคนกับพ่อภาษาบ้านผมก็เอื่นไปตาสะอ้อนครับพี่น้องตั้งไหนครับอ๋อผมมาจากเมืองครับอ๋อนี่ครับท่านผู้ชมโยนทีนั่งปลดเป็นครึ่งชั่วโมงครับโมอีกแล้วโมอีกแล้วโอ้หมานคักหมานคักสุดยอดสุดยอดครับนะเอาลุยขี้ตมครับขออภัยครับขออภัยไม่มีขาตั้งกล้องครับป๊ดมาอีกแล้วมาดูใกล้ๆครับท่านผู้ชมนี่ครับปลาตระกูลนี้นี่หมานมากเลยครับท่านผู้ชมเอาไปปิ้งร้อนๆกินกับข้าวเหนียวก็วิถีอีสานครับพอถึงตอนน้ำมาปลาก็จะวิ่งสวนขึ้นชาวบ้านแถบนี้ก็จะเอาแหมารอตึกอู้แม่แกมาตึกสองคนพ่อลูกครับ
มาลุ้นกันครับนะมีตัวไหมมีตัวไหมมีตัวไหมครับอ๋อตัวนี้แห้วครับตัวนี้แห้วตัวนี้แห้วไม่เป็นไรเอาไหมครับนะเอาไหมครับลุงแกโยนไปแล้วเมื่อกี้เจอตัวไหมรอชมครับเดี๋ยวรอชมครับได้อยู่ครับได้ทุกตัวก็ยังพอได้อยู่ครับนี่โอ้ปลาหมูครับปลาหมูครับใสสวยครับน้ำไหลเชี่ยวมีตัวไหมครับมีตัวไหมตัวไหมครับสอง โอ้ไหนหน้าให้ชมหน่อยครับหน้าให้ชมหน่อยครับเอายังพอได้ตัวอยู่ครับมันๆครับผมนี่ครับนู่นแหละครับสภาพน้ำหน้าฝายครับหน้าฝายบ้านโพโนนจานอำเภอเมืองศรีสะเกษครับโยนทีหนึ่งนั่งปลดเป็นชั่วโมงครับเดี๋ยวมาดูปลาน้าแกโอ้เยอะมากครับนะเยอะมากครับมีทุกอย่างปลากดปลาเก้งปลาขาวอีไทยปลาหมูรวมปลาเลยครับเกือบเต็มรังโฟมแล้วครับนี่โอ้สุดยอดเลยครับโอเคครับผม